based on true story ครับสวัสดีครับ อันนี้คือเป็นครั้งแรกที่ได้เจอพี่เกดครับหวังว่าจะประทับใจนะครับจริงจังจริงนะดูแบบดูเป็นต้องมีความรู้อ่ะไม่ต้องมีความรู้มันคือแชร์กัน จริงๆอ่ะผมติดตามพี่มาสักพักแล้วพี่ แปลกๆละ ตั้งไม่คือเราเห็นตอนนั้นคือพี่เกดเล่นแข่งกระสือ น่าจะ10 เกือบ 10 ปี เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยจริงเหรอพี่ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะ ผม26แล้วพี่26 อ๋อตอนนั้นมึงยังอยู่มัธยมอยู่เลย จำได้ตอนนั้นผมไปแคสสักเรื่องหนึ่งแล้วแบบ อ่าฮะ เฮ้ยเจอโปสเตอร์ของพี่ อ่า แล้วแบบเฮ้ยโหเป็นที่เรื่องลือมากๆเลยนะพี่เกดคือ ครับ ช่างหน้าช่างผมสไตลิสต์คือชอบพี่เกดกันทุกคน ไม่รู้ว่ามันบอกไม่ถูกคือเป็นทรงที่แบบแม่เขาชอบกันแม่เขาชอบกันแม่ชอบกัน ไม่ตอนนั้นเราเด็กด้วยแหละเด็กแล้วแบบเรารู้สึกว่าแบบเราเต็มที่กับทุกอย่างอะเรารู้สึกตื่นตาตื่นใจไปกับทุกแผนกเลยเราคอยช่วยเหลือเขาแบบหมดเลยว่าเสื้อผ้าหน้าผมเราจะคอยคอนติเนียให้เขาทุกอย่าง แบบนี้น่ารักมากเลยถ้าผมเป็นคนร่วมงานผมอุ้ยรักคนนี้นะเออ แต่ว่าพี่ก็ได้ยินมาเหมือนกันว่าแบบ ครับผม ซีก็เป็นคนน่ารัก แต่ซีเป็นคนพูดน้อยใช่ป่ะ ผมเป็นคนพูดค่อนข้างน้อย อืม พูดน้อยเพราะรู้สึกว่าถ้าเบสออนแบบความเป็นเราอ่ะคือเราเป็นคนขี้อายพี่ กว่าจะคุยกับใครค่อนข้างยาก แม้กระทั่งตอนเนี้ยผมก็ยังอายพี่เหมือนกัน ไม่ใช่ บบ แค่ซีค่ะพี่ก็ขี้อายเหมือนกันรู้สึกว่า เออ เป็นเหมือนกันบ้างเวลารู้สึกว่าเวลาจะเจอคนใหม่ๆหรือเจอใครก็ตามที่เคยเจอแล้วอ่ะเราจะรู้สึกว่า เหมือนกัน ไม่กล้าพูดอ่ะกลัวพูดแล้วจะไม่ถูกใจเขา ใช่ ใช่ป่ะ ใช่ หรือว่าแบบพูดไปแล้วมันจะถูกจังหวะปะวะ กลัวมันจะเคอะเขินมันจะเป็นจังหวะแบบสมกึกสมกักอะไรแบบ เป็นเหมือน นี้ กันครับเป็นเหมือนกันแต่ทุกคนบอกนะเวลาแบบไปเจอใครอะไรเงี้ยแบบถามถึงซีหรือพูดถึงซีอย่างเงี้ยทุกคนจะบอกเฮ้ยซีน่ารักมากซีแบบตั้งใจทำงาน พี่เกด ครับ เห็นซีรีส์ของพี่เกดจารึกรัตติชา อือฮึ เห็นว่าออนไปได้สักพักแล้ว ครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ รู้สึกดีมากเพราะว่าฟีดแบ็กต่างๆ แฟนคลับชอบเขาบอกว่ามันเหมือนเขาได้หลุดไปอยู่ในยุคนั้นกับเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าทั้งตัวน้องอินด้วยตัวพี่ด้วยอะไรเงี้ยเราแบบทำกันบ้านกันค่อนข้างหนักฟีดแบ็กส่วนใหญ่ก็คือพูดชัดควบกล้ำชัดรอเรือรอริง ใช่เพราะผมรู้สึกว่ามันความเป็นพีเรียดเนี่ยคือ มันจะมีคำบางอย่างที่จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร specific specific ใช่ specific แล้วก็ถ้าต้องให้ผมไปพูดแบบรอเรือคุบก็ผมทำไม่ไหวแล้ว เฮ้ย พี่ ทำได้ จ ทำได้ ริงๆพี่คือ อา ผ จริง มเป็นคนที่ติด ไม่ ร ได้ อย ากนะว้ย เรือรอลิงคือแบบมันจะแบบครบลิ้นเราจะพันกันพี่ คือเราแบบจะเริ่มโลกปะจะเริ่มโลกว่าแบบ ใช่ เฮ้ย นิดนึง เราจะพูดได้ไหมไม่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ใช่พี่ แต่ก็จะมีแบบมันก็จะเป็นคำแบบไม่อยากให้คุณทำตัวเหินห่าง แต่สมัยนี้มันจะเป็นห่างเหินใช่ปะ ห่างเหิน มันก็จะมีหลายๆคำที่มันแบบสลับที่สลับทางของมันก็คือ ด้วยคำพูดภาษาในสมัย ในยุคนั้นในสมัยนั้นอะไรอย่างเงี้ย อ่า คนเขาก็เลยบอกว่าพี่ดูเหมือนคนยุคนั้นจริง ๆ ดูโบราณ ดูไทยแท้ การถ่ายทำเป็นยังไงพี่เกด ถ่ายทำสนุกมากแต่ว่ามันก็มีจะถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยตามคนเราทำงานมันก็เหนื่อยอยู่แล้วอะเนาะแต่ว่าพี่สำหรับตัวพี่รู้สึกว่าพี่เคยเจองานที่มันแบบหินกว่านี้เหนื่อยกว่านี้มาแล้วเขาบอกว่าซีเป็นคนแบบตั้งใจทำงานมากใช่ปะตั้งใจแบบจำบททุกคนได้หมดเลยอะทำนายไทยทัพอะ ใช่ครับเพราะว่าคือต้องบอกว่าผมอ่านเวลาอ่านแบบเหมือนทำกันบ้านหรืออะไรแบบเนี้ย อืม ผมอ่านค่อนข้างเยอะ อืม คือเรื่องเนี้ยทำนายไทยทัพผมอ่านมาประมาณน่าจะเกิน10 รอบได้ อืม จบแบบ เพราะรู้สึกว่าเราอยากจะให้ตัวละครเนี่ยเหมือนกลืนตัวละครเข้าไปในตัวเราจริง ๆ ก็เลยแบบทำให้เราสามารถแบบจำบทของคนนู้นคนนี้ได้ สำหรับตัวพี่ก็เป็นเหมือนกันเพราะว่าพี่อาจจะเป็นพวกที่จะชอบที่สุดเลย ถ้าได้บทมาครบทุกตอนอะเพราะ เป็นเหมือนกันเป็นเหมือนกันเป็นเหมือนกัน พราะพี่จะชอบอ่านทั้งหมดเลยเว้ย จะได้รู้ว่าแบบการถ่ายทำของเรามันรู้อยู่แล้วเนาะว่าเราไม่ได้ถ่ายแบบเรียงอะ ใช่ เราถ่ายกันแบบสลับไปสลับมา สลับไป อย่างเงี้ย สลับมา ซึ่ง ใช่ พอ ใช่ เป็นนักแสดงแล้วอะพอในพาร์ทนักแสดงอะคือถ้ามันได้บทมาทั้งหมดมันง่ายมากเลยอะเราจะได้รู้เลยว่าอ๋องั้นที่ผ่านมามันเกิดเหตุการณ์ เกิ แบ ด บ เห นี้ ตุ ขึ้ การ น ณ์ เราสามารถเล่น อะไรขึ้น อารมณ์แบบนี้ฟีลลิ่งแบบนี้ ใช่พอเราเข้าไปในซีนแล้วอะผมเป็นคนที่แบบปล่อยทุกอย่างเลยแล้วให้มันรันไปเองตามแบบ เพราะทุกอย่างมันอยู่ในหัวหมดแล้ว ใช่ ถูกปะ พี่เราปล่อยให้อารมณ์ตัวละครมันพาไป อืม ใช่เป็นฟิลนั้น คือ ก็เลยจะจ แค่จำไว้ก่อน ำใช่เป็นไกด์ไล ดู น์ ดูคิดไว้นิดๆหน่อยๆแต่ว่า ใช่ สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่หน้างานถูกปะ ใช่ผมว่ายืนที่หน้างานสุดท้ายแล้วอะเราทำกันบ้านมาเท่าไหร่อะพอมาถึงหน้างานอะเราต้องปล่อยให้หมดอะแล้ว หน้างานมัน ก็ เปลี่ยนตลอด ไป เลยนะเว้ย ฮ้ มันไม่เคย พี่ เป็นเหมือนในสิ่งที่เราคิดหรือว่าในหัวที่เราแบบวาดภาพไปเลยอ่ะ ผมเคยเป็นนะเคย struggle กับเรื่องนี้คือแบบ อืม เรารู้สึกว่าผมเป็นคนเนิร์ดคนหนึ่งอะที่ทำกันบ้านค่อนข้างเยอะแล้วแบบตอนนั้นใหม่ด้วยพี่ เราอ่านมาแล้วรู้สึกว่ามันต้องไปเวนี้นะ แต่ว่าพอมาเจอหน้างานแล้วแบบไปอีกเวนึงแล้วก็แบบ
ไม่เป็นอะแต่โชคดีที่พี่กำกับเขาแบบคอยบอกคอยแบบบอกว่าตัวละครมันคิดอย่างนี้อยู่ อันนี้เป็นเรื่องยากมากๆเลยนะสำหรับนักแสดงคือ เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นตรงหน้าเซตคือเราไม่มีทางรู้เลยโอ้โห เราเนิร์ดกันเกินไปเว้ย เราเนิร์ดเกินคือเหมือนเราแบบเราเหมือนแบบเด็กหน้าห้องอ่ะนั่งท่องชุบประโยคอ่ะนั่งท่องแล้วแบบพอเพื่อนพูดผิดอ่ะแล้วก็มึงพูดแบบนี้ไม่ได้มึงต้องพูดแบบนี้นี่เนี่ยเขาเขียนว่าอย่างเงี้ยถูกป่ะ จริง แต่ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะมันคือแบบ เราก็ มันคือเขียนขึ้นมาใหม่อ่ะใช่ แล้วเรื่องแรกที่พี่เล่นที่นี่คือรูมาโลนป่ะพี่ เรื่องนั้นเรื่องแรกพี่ธรรมชาติสุด เหรอเดี๋ยวเอาดีๆจริงป่ะเนี่ย ๆจริง เดี๋ยว พี่เล่นเป็นหิน ไม่หินจริงไม่ ตอนที่พี่เขาชวนเข้ามาเล่นอ่ะเราก็เอาได้ครับพี่ได้ครับแล้วพอไปเล่นจริง ๆ แล้วอ่ะมันเป็นการ explore อะไรที่แบบใหม่เกินอ่ะเพราะเราไม่เคยคิดเลยว่าเราจะแบบมาทำงานตรงนี้เรียนการแสดงไม่เคยเจอคนก็บางทีไม่กล้าพูดด้วยแล้วพอต้องเล่นจริงๆอ่ะโอ้โหตื่นเต้นมากอ่ะก็เรื่องแรกเนาะก็เรื่องแรกอ่ะ เข้าใจ เรื่องแรกของซีเป็นยังไงเรื่องไหน เรื่อง55 Never Too Late ก็คือมันจะรวมแบบรุ่นใหญ่หลายคนเลยครับอยู่ในนั้นเป็นฟิลแบบย้อนวัยกลับไปจาก55กลายเป็น15ใหม่เรื่องนี้โชคดีที่ผมได้บทก่อนมาประมาณแบบ3-4 เดือนคือเนื้อตั้งแต่เรื่องแรกเลยเหรอเนื้อตั้งแต่เรื่องแรกพี่ ว้าว ก็คือทำกันบ้านแบบสุดๆอ่ะคือพอเปิดถ่ายใช่ไหมก็คือผมไม่ต้องอ่านบทแล้วคือแบบมาได้เลย ขิงไปเนี่ย ไม่ได้ขิงพี่แต่ ขิงไปเนี่ย แต่เหมือนเรา แต่หน้าขิงก็เปิดมามาได้เลย ทำกันบ้านให้กับทุกตัวละคร หล่อ จริง เขาไม่ได้ขอเหรอ เขาไม่ได้ขอแต่เราเป็นคนทำอ่านหมกมุ่นมากพี่คือเช้ากลางวันเย็นคือถ้ากินเข้าไปได้คือผมกินเข้าไปแล้ว กูว่าเลยอะเก่งมากนะไปเก่งให้ทุกคนจริงมันก็ดีสำหรับงานถูกป่ะเราจะได้แบบมองภาพเห็นภาพกว้างได้ฮะ อยากจะวกกลับมาเรื่องซีรีส์ของพี่เกด ได้ จารึกรัตติชา ครับ คือด้วยซีรีส์เนี่ยใน JMTV คือส่วนใหญ่อะมันไม่เคยมีแบบพีเรียดแบบนี้มาก่อน มันต้องเตรียมตัวอะไรบ้างพี่ คือต้องยอมรับตรงๆก่อนเลยว่า ถึงแม้หน้าพี่จะดูไทยขนาดนี้นะครับ แต่นี่คือพีเรียดเรื่องแรกของพี่เล หรอ ยใช่ เรื่องแรกเลยเหรอ เลยแบบตื่นเต้นแล้วแบบกดดันมากแบบพอรู้ว่าจะได้เล่นอ่ะเราแบบเราอ่านบทแล้วอ่านบทอีกอ่านซ้ำแล้วซ้ำอีกอ่ะว่าแบบมันจะเป็นต้องเวไหนนะ จริง ๆ ที่มันยากที่สุดเลยสำหรับพี่อ่ะคือปกติพี่เป็นพวกชอบอิมพอไวส์ โอ้โหแล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวกับแบบอุ้ยสมัยก่อนแล้วแบบ ใช่ มันยากมากเลยนะ มันยากมาก มันยากมากเลย คือเราต้องทำความเข้าใจเลยว่าต้องยอมรับเลยว่าตัวละครตัวเนี้ยมันน่าจะอิมพอไวส์ไม่ได้ด้วยคาแรคเตอร์ของเขาด้วยเขาเลยแบบเอาไปใส่พวกอิมพอไวส์อะไปปล่อยให้พวกพี่ๆคนใช้ที่เป็นบ่าวหรือที่ปล่อยออกไปแล้วอะมันจะมีคำพวกแบบคำสมัยใหม่ที่แบบกรี๊ดออกมาสิ หรอมี กรี๊ด เหร ออก อ มาสิแกกรี๊ดออกมา กรี๊ดออกมากรี๊ดออกมาสิ คือมันแบบมันก็ทำให้เหมือนมันเบลนด์ให้เข้ากับคนดูในยุคนี้มากขึ้น รู้อยู่แล้วว่าเป็นพีเรียดอะแต่ว่าพอมันมีพวกตัวละครพวกนี้แทรกเข้ามา มันเลยว่าเราเลยแบบไม่ค่อยกดดันที่จะต้องอิมพอไวส์เท่าไหร่ ก็เลยเราก็เล่นไปตามบทอาจจะมีคำอุทานบ้างแบบ โอ้คุณพระหรืออะไรกันแต่เราก็ไม่ค่อยได้พูดนะ ด้วยคาแรคเตอร์มันพูดแล้วมันไม่เข้าอ่ะมันก็เลยเราก็เลยไม่ได้พูด แต่นอกจากบทแล้วอ่ะปกติแล้วพี่จะเป็นคนที่คุมอาหารเยอะมากพี่จะรู้สึกพี่จะไม่ปล่อยให้ตัวเองแบบเพลหรือว่าแบบมีแบบน้ำมีนวลขึ้นมาสักเท่าไหร่เลย ผมเห็นตั้งแต่พี่เล่นเรื่องแสงกระสือพี่หุ่นพี่คือโอ้โหพระเจ้า ผมอยากได้หุ่นพี่นะตอนนั้นแน่นจริงพี่ ไม่แต่ว่าเรื่องนี้ก็แน่น ตอนนี้ก็แน่นอยู่ ไม่ ตอนนี้ก็แน่นอยู่ เรื่องนี้แน่นเพราะว่าพี่อยากให้รู้สึกว่าไอ้ตัวคุณพระเป็นเจ้าขุนมูลนายเนาะมันไม่จำเป็นต้องแบบหุ่นแบบลีนจ๋าเหมือนคนใช้แรงงานอะรู้สึกว่าอยากให้ตัวละครนี้มันมีความแบบมีน้ำมีนวลให้รู้สึกว่าเขาแบบเป็นคนมียศถาไม่ต้องมานั่งใช้แรงงานขนาดนั้น ก็เลยเรื่องนี้ก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้คุมอาหารแล้วของซีล่ะแล้วซีรีส์ของซีล่ะเรื่องทำนายไทยทัพอ่ะ ครับผม เรื่องที่แล้วน้องเดย์มองไม่เห็นอะไรเลย ครับ แต่เรื่องนี้มองเห็นอนาคต ตัวละครของอินทูเนี่ยเขามีความซับซ้อนกว่า มันยากกว่าตัวละครเดย์ความคิดมันซับซ้อนแล้วมันมีปมที่ค่อนข้างหนักตัวละครอินกับเดย์เนี่ยมันมีความใกล้เคียงกันบางอย่าง มันแอบแบบ แอบจะไปซ้อนไง ใช่แอบจะไปซ้อน อ่า ซึ่งอันเนี้ยเป็นความยากของผมที่ทำยังไงให้มันไม่ซ้อนกัน อ่าฮะ ช่วงแรกผมสตรัคเกิลมากเลยนะพี่ว่าเฮ้ยจะทำยังไงดีวะแล้วก็ได้มีการไปเวิร์กช็อปมีการไปแบบ
ก็ถามทางพี่จ๋าบอกว่าเฮ้ยพี่จ๋ามันยังมีติดภาพอะไรแบบนี้ออกมาไหมหรือว่าถามเฮียจิมว่าเฮ้ยยังมีอยู่หรือเปล่าเพราะเรารู้สึกว่าคอนเซิร์นกับเรื่องนี้มาก และสุดท้ายแล้วซีทำยังไงให้มันแบบรู้สึกว่าแบบมันแบบแตกต่างจากกันอะ เฮ้ยคำถามนี้โหดอยู่นะเนี่ย ดีปะดีปะ ดีฟ เออ ถ้าชัดๆคือเรื่องความคิดของอินทุมันจะมีความระแวดระวังมากกว่าของเดย์ น่าจะเป็นเรื่องของ situation ต่างๆ สภาพแวดล้อม environment ต่างๆ ที่ทำให้ตัวละคร2ตัวมันลีดไปไม่คนละเวก็ได้ใช่ อาจจะคิดไม่เหมือนกัน สุดท้ายแล้วอ่ะเนื้อเรื่องพี่ว่ามันจะทำให้ไอ้ตัวละครเนี้ยมันไปคนละเวเองแหละ แล้วของพี่เกต ครับ ของคุณพระมันต่างจากตัวละครแบบจากที่พี่เกตเคยรับมาไหมครับ พอมันเป็น period อ่ะ อืม แล้วด้วยเขามียศเป็นคุณพระสำหรับตัวพี่เลยอ่ะสิ่งแรกที่พี่ทำปรับฟิสิกอลทั้งหมด อืม การเดินการขยับหน้าเราก็จะไม่ได้ขยับแบบเร็วขนาดนั้นนะ อ่ารู้ รู้สึกว่ามันต้องมีมาตร อ่า แล้วพอเราเริ่มทำความเข้าใจกับเขาได้ไปสักพัก มันเหมือนเป็นออโต้พายロไปแล้วอะพอเราได้ใส่ชุดปุ๊บ เดินเข้าซีนเราเป็นเขาเลย คุณที นี่บุตรชายของฉัน พระสุรธีธรรมธนพิษปลัดทูลฉลองกระทรวงธรรมการ และเป็นอาจารย์ด้านอักษรศาสตร์ที่โรงเรียนข้าราชการพลเรือน แล้วก็ที่ยากอีกเรื่องหนึ่งที่ทำกันบ้างอีกเรื่องหนึ่งคือการปรับบีทการพูด การพูดเพราะเรื่องเนี้ยผมรู้สึกว่าการพูดการบีดอะไร อือฮึ ทุกๆอย่างมันสำคัญมากๆเลย สำคัญ สำคัญ เพราะมัน มาก เป็นแบบพีเรียดอะ อืม เราจะพูดเร็วไปก็ไม่ได้ ใช่ จะพูดไม่ชัดก็ไม่ได้อีก อืม คนมันจะไม่เชื่อละ เราเลยต้องแบบทำการบ้านค่อนข้างเยอะอะมันจะได้ไม่รู้สึกว่าเราท่องจำแล้วเราแบบล็อกบทไว้อะตัวละครตอนเราเล่นเราจะได้แบบโฟล์มากที่สุด ด้วยเขาเป็นประดับทูลฉลองกระทรวงธรรมการอะไรเงี้ยคือเขาเป็นครูด้วยสอนภาษาด้วย เราจะพูดไม่ชัดก็ไม่ได้ เราจะไม่มีมาตรก็ไม่ได้อีก มันก็เลยยิ่งแบบทุกอย่างมันเหมือนถูกบีบให้ตัวละครเนี้ยมันต้องแบบบุคลิกแบบนี้ ตัวละครคุณธีรทรเนี่ย อืม รู้สึกว่าเขาต่างจากพี่เกตมาก มีจุดเชื่อมโยงอะไรระหว่างพี่เกตกับคุณธีรทรไหม ที่เหมือนกันน่ะหล่อ อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้จริงอันนี้ไม่เถียง พูด อันนี้ไม่เถียง อันนี้จริงจังแล้วอันนี้จริงจังแล้วพี่ว่าธีรทรกับพี่เหมือนกันตรงที่ว่าเขาเป็นคนทำอะไรเขาจริงจังค่อนข้างซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองมากๆ แต่เขากล้าแสดงออกแต่พี่ไม่กล้าแสดงออกคือถ้าเขาต้องทำอะไรสักอย่างอ่ะเขาจะเป็นคนที่แบบทำเต็มที่เหมือนเราสองคนเลยอ่ะที่เราเป็นเนิร์ดในการแสดงเนิร์ดแบบในการทำการบ้านเขาก็เหมือนกัน ถ้าเขาต้องแบบรับหน้าที่ทำงานที่เขาได้รับมอบหมายงานราชการของเขาจะทำอย่างเต็มที่ หรือการที่เขาแบบรักใครสักคนเขาก็จะรักอย่างเต็มที่ที่สุด แล้วพอได้มาทำงานกับพี่อินเป็นยังไงบ้าง อินเขาเป็นคนที่โปรเฟชชั่นอลมาก 5 4 3 2 วึบ ตัวละครลติเข้าเขาเลยอ่ะเหมือนอินคือร่างทรง ก็เป็นคุณลติเลย เพราะว่าจ คุณ ริ ล ง ติ ๆบทเขายาก แล้วก็เขาต้องพูดฝรั่งเศสด้วย แต่เขาเป็นคนแบบไม่เครียดเลยนะ คือเครียดอยู่แป๊บเดียวอ่ะ แล้วสักพักเขาก็ปล่อย เขา ไป ป แล้ ล่ ว อย ใช่ แสดงว่าเป็นคนที่ปล่อยวางได้ไว ไวตั้งแต่เรื่องที่แล้วเราด้วย มันก็เลยการทำงานกับเขามันเลยค่อนข้างโปรและโปรเฟชชั่นอลมาก เหมือนแบบมองตารู้เลยว่า อ๋อ โอเค เดี๋ยวจะมาเวนี้นะ พูดแบบนี้นะ หรืออันไหนที่ไม่รู้จริงๆอ่ะ คุยกันก่อนถ่ายอ่ะ คุยปุ๊บ คุยแป๊บเดียวอ่ะ เข้าใจเลย มันก็เลยแบบรู้สึกว่าเป็นคนที่เข้าขากันได้ดีมาก เขามีซีนที่เขาต้องดราม่ากับพ่อเขาอ่ะ เป็นภาษาฝรั่งเศส4 หน้า 4 หน้า 4 หน้าซีนมันยากมากนะเว้ยในการที่แบบพูดภาษาฝรั่งเศสแล้วต้องเล่นซีนดราม่าซีนอารม จริ ณ์ ง กับ พี่ พ่อเขาอ่ะ คือเราต้องรู้ความหมายของแบบของภาษาเขาด้วย ด้วย มันถึงจะสื่อสารอารมณ์ออกมาได้ด้วย ใช่ ก็เลยแบบนับถือเขามากว่าแบบโหเก่งว่ะ Je suis venu ici pour vous aider dans votre travail et vous avez le dernier mot ปกป้องles décisions si vous le jugez bon je répondrai แล้วมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่แบบความน่ารักของเขาที่แบบเราเห็นบ้างไหมพี่อินพี่เก๋ ตายแล้ว สาววายเหร แล้ อคะจะเป็นสาววายแน่ ไม่เราอยากรู้ไงพอทำงานด้วยกันมันต้องมีมุมแบบที่เขาแบบเฮ้ยมุมนี้น่ารักว่ะเรามองขนาดเรามองเข้าไปพี่อินน่ารักอ่ะแบบมุมนี้มีบ้างไหม ๆมันจะเป็นฟิลที่เวลาเขาอยู่กับทีมงานมากกว่า อ่า เป็นฟิลที่เวลามองแล้วว่าน่ารักดีว่ะ คือเขาจะเป็นพวกชอบแซวอ่ะ ถ้าเป็นคนอื่นอ่ะอาจจะเป็นแบบไม่รู้ว่าเขาจะคิดยังไงถูกป่ะ แต่พอเป็นเขาพูดเขาแซวอะมันดูน่ารักอ่ะ มันดูแบบมันขำๆไปหมดเลยอ่ะ มันดูตลกอ่ะ แล้วทุกคนก็จะแบบคุณหนูอย่าพูดอย่าแกล้งอย่างนี้สิคะอะไรอย่างเงี้ยเราเลยแบบยืนมองแล้วเราก็ขำดีว่ะ น่ารักดีว่ะ อุ้ยแต่สายตาเวลาพี่เก๋พูดถึงพี่อินนี่หวานอยู่นะครับ เอ้ย เมื่อกี้ สาววาย ตา 100%พี่เก๋ อะไม่แต่ว่ามันน่ารักจริงๆอะ เออ หมายถึงว่าในเวลาที่เขาอยู่กับทีมงานหรือเวลาที่เขาแบบ
มีความสุขอ่ะชอบ เออ แซวชอบเล่นกับใครอะไรเงี้ยมันทำให้แบบมันเหมือนเขาได้ปลดปล่อยความเป็นเด็กของเขาบางอย่างออกมาด้วยอะไรเงี้ย คือตอนแรกผมเจอพี่อินอะผมไม่กล้าคุยกับเขา ไม่ใช่แค่สี่ เพราะเขาแบบมีมาตรที่เราแบบเราจะคุยกับเขาได้ไหมแต่พอเจอจริงๆอะพี่อินเป็นคนที่ตัวเล็กมากเลยนะเป็นคนที่ตะเล็กอะตะเล็กมากๆแล้วแบบคุยแล้วแบบมันมุงมิงน่ารักอะ สาววายใช่ไหม อันนี้ตาพี่บ้างละ โอ้พี่ชาย ทำงานกับคุณจิมมี่เป็นยังไงบ้าง ครับ ครับ ผม เรื่องนี้ได้ข่าวว่าเป็นเรื่องที่ 3 แล้วใช่หรือไม่ ใช่ครับผม เป็นยังไงบ้างครับ เอาจริง ๆ การเป็นคู่กันคือ มันต้องมีเรื่องที่เรารู้สึกว่าไม่เข้ากัน อ่ะ ในบางเรื่อง แต่สุดท้ายแล้วอ่ะเราคุยกัน อืม ผมว่าโกของเราค่อนข้างชัดเจน เราอยากจะเป็นนักแสดงจริง อือฮึ ๆ แล้วเวลาเราเป็นตัวละครนั้นๆ เราไปในทิศทางเดียวกัน อืม เราใส่กันสุดทุกเรื่อง รู้สึกว่าเขาอ่ะคือมีความรับผิดชอบ มีความเป็นหมอคือเขาแม่นบทกว่าผมหลายร้อยเท่านะพี่แม่นมากๆ แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นการพัฒนาของเขาคือสมูทโฟล์มากขึ้น รายละเอียดดีเทลเล็กๆ น้อยๆ คือเขาเก็บหมดเลย ถ้าพาร์ทเนอร์เราส่งอินเนอร์มาได้ละเอียดและได้แบบลึกซึ้งอ่ะมากเท่าไหร่ มันเป็นสิ่งที่เราสามารถแบบส่งต่อกลับไปให้ได้มากเท่านั้น ใจเย็นๆเว้ย ผมไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น ไม่เห็นแก่ตัวว่ะคุณรู้ป่าวว่าที่บ้านเขาเป็นห่วงคุณมากแค่ไหน แล้วคุณจะให้ผมทำไง ให้ผมหนีไปเลยไหมแบบที่คนอื่นเขาบอกกันน่ะทำไมวะ ผมทำอะไรผิด ผมเป็นแค่หมอนะเว้ย ผมก็มีหน้าที่รักษาคนไข้ของผมไปวันๆ หมอที่รักษาคนไข้ทำสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยทำไมแม่งต้องหนีด้วยวะ ที่ซีบอกว่าหมอจิมเขาเก่งมากแล้วใช่ป่ะละเอียดมากแล้วใช่ป่ะแต่การที่คนเล่นด้วยแล้วอะแล้วเราสามารถรับได้แล้วเราเก็บดีเทลมาพูดได้ขนาดเนี้ยว่าแบบเขาอย่างนั้นเขาอย่างนี้เขาเก็บนู่นซีก็เป็นคนละเอียดมากเหมือนกัน ในการที่แบบเอาเพราะบางคนอะเล่นผ่านๆนะบางทีมันแบบ เข้าใจครับ เขาเล่นแบบอาจจะรับได้ที่เราส่งให้ไม่ทั้งหมดด้วยซ้ำอะแต่ซีเห็นหมดเลยว่าจิมมี่เขาเล่นอะไรมาเขาส่งอะไรมาบ้างเขามีดีเทลเล็กๆน้อยๆอะไรคือเราเห็นหมดก็แสดงว่าเราอะก็เป็นคนละเอียดเหมือนกัน มันคือแบบ จริง พรจากสวรรค์เลยนะครับ จริง มันเป็น magical moment เหมือนกันนะ ในการที่จะเจอนักแสดงและแบบเป็นพาร์ทเนอร์ที่สามารถแบบลิงก์กันทางการแสดงได้ขนาดนี้ซึ่งใช้เวลานานมากกว่าจะซิงก์กัน ผมใช้เวลานะ ผมใช้เวลาเพราะว่าไม่กล้าที่จะทำความรู้จักใครเลยอ่ะ อ่า ผมเป็นคนที่นิ่งมากๆ เงียบมาก ไม่กล้าคุยกับใคร แล้วก็อยู่นิ่งๆอุ้ยเราเจอเฮียแล้วอุ้ยไม่รู้จะคุยอะไร อ๋อคุณเรียกเขาว่าเฮียเหรอ ใช่ อุ๊ย ผม น่า เรีย รั ก ก เฮีย อะเฮียจิม คือความพีค อันนี้ก็ไม่เคยบอกที่ไหน เฮียจิมเขาอ่ะคือเราเจอกันครั้งแรก ครับ คือคลาสการแสดง อือหือ น่าจะเป็นคลาสสุดท้ายแหละ เรียน 10 ครั้งแล้วคลาสสุดท้ายเขาบอกว่า เขาไม่ชอบคนที่แบบซ้ำๆซากๆหรือแบบพูดบ่อยๆ วกๆ วนๆ แล้วเราก็แบบ โอ้โห ชิบหายแล้ว ตัวกูเลยดีกว่า แล้วเขาเป็นคนตรงดีเนาะ เขาเป็นคนตรง เจอครั้งแรกพูดเลย คือตอนนั้น ใส่เลย ยังไม่รู้เลยนะ ว่าเราจะต้องคู่กัน พอวันที่ผมรู้อะว่าต้องเล่นคู่กันอะจำได้เลยแบบเดินสวนกัน แล้วเขาทักผมอะเอ้ยมึง เดี๋ยวต้องเล่นด้วยกันนะ ผมแบบ เชี่ย จริงเหรอพี่ บทจิมแม่งเท่จังวะ เดี๋ยวเราต้องเล่นด้วยกัน ผมแบบตายห่าแล้วเราทำยังไงดี เพราะเราแบบเป็นคนแบบ เป็นคนย้ำคิดย้ำทำอ่ะแต่พอจูนกันติดแล้วก็คือแบบ มันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งมั้งที่เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนเปิดใจกับเราเลย พอเราถ่ายเรื่องที่ 2 แล้วแบบจะต้องถ่าย Last Twilight แล้ว อืม เราก็เปิดใจคุยกัน แล้วก็มีพี่ออฟนพนัทนี่แหละ ครับ เป็นกาวใจ แล้วก็คุยกันเคลียร์กันจนเรารู้สึกว่า เราพร้อมที่จะลุยกันต่อแล้ว มันเป็นอะไรที่ดีนะพี่ พอเราทำงานแล้วเราจอยกับมัน แล้วก็รู้สึกว่าไม่มีอะไรกังวลแล้วก็เต็มที่กับมัน ผมอะแบบหวังดีกับเขา ไม่รู้ว่าใครจะพูดอะไรเกี่ยวกับแกในทางไหน คือผมจะเป็นคนที่ผมคนหนึ่งแล้วกัน จะเป็นคนที่ปกป้องเขา พี่ชายผมใครอยากแตะอะมันจะเป็นฟิลนั้นอะ ซึมซับเข้ามาเหมือนกันนะ เฮ้ยมึงเจอกูเล่นกับกู มันแบบ แล้วก็พี่ชายกูอย่าใครอย่า พี่ แตะ กูอย่าแตะมันจะเป็นฟิลนั้นว่าพี่เกณฑ์ก็น่าจะมีเพราะผมรู้สึกได้ถึงแบบ ไม่รู้มันมีพลังบางอย่างที่แบบ
รู้สึกว่ามันเป็นเกราะกำบังให้พี่อินอ่ะผมรู้สึก อัน ได้ นี้ ว่า เขาปกป้องพี่ค่ะ เอาเหรอเขาปกป้องพี่เหรอ เขาปกป้องพี่ค่ะ จริงเหรอยังไงยังไง ไม่บางทีคือมีอะไรเขาจะเป็นคนแบบฝ่ายชนให้เหมือนจิม หรอ หมอจิมเลย ไม่ว่าจะเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมหรือการทำงานถ้าเหนื่อยเกินไป หรืออะไรที่รู้สึกว่าพี่ควรพักแล้วอ่ะแต่พี่ยังบอกพี่ยังไหวอ่ะเขาจะบอกว่าให้พี่เก๊ไปพักก่อน ให้พี่เก๊ไปพักก่อนไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้วเขาจะตายอยู่แล้วน่ะ จะเป็นฟิล จะตายวะ ก็ถูกว่านี่เป็นประโยคเขาจะตายอยู่แล้ว เออ ให้เขาพักหน่อยปากยังไหวไปพักพี่เก๊ไปพักก่อน เอ้ยมันเหมือนเป็นหลังบ้านที่ดีนะพี่ เขาคือหน้าบ้านค่ะ หน้า เขาคือหน้าบ้าน หน้าบ้านและหลังบ้านหน้าบ้านและหลังบ้าน แล้วพูดมาทั้งหมดทั้งมวล ซีได้อะไรจากตัวละครอินบ้าง จากเรื่องทำนายไทยทัพบ้างครับเรื่องนี้ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบฉุดคิดขึ้นมาว่าแบบเราไม่มีทางคาดเดาแบบอนาคตได้ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งมันทำให้เราแบบกลับมาใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทหาเวลาให้กับที่บ้านด้วย ถ้ามีใครเป็นอะไรคนสำหรับคนที่เรารักเราสามารถเป็นแทนให้เขาได้อะเจ็บแทนได้เป็นให้ได้ทุกอย่าง เพราะเรารู้สึกว่าเราคนในครอบครัวเราอย่าเจ็บ เดี๋ยวเรารับแทนเราโอเคมากๆ สิ่งนี้แหละที่แบบผมได้เรียนรู้จากเขาจากอิน แล้วก็เรื่องการเปิดใจพอเราเจอคนที่เขาแบบน่ารักกับเราใจดีกับเราทำไมเราไม่ลองเปิดใจดู มันจะเป็นฟิลนั้น เป็นฟิลนั้น อย่างของพี่เกด ครับ ของคุณธีรทรเนี่ยแบบให้เกร็ดความรู้ให้แบบข้อคิดเราอะไรบ้างไหมพี่ รู้สึกได้เลยว่าพี่เป็นคนกล้าแสดงความรู้สึกมากขึ้น อืม กล้าพูดในสิ่งที่พี่รู้สึกมากขึ้น ตัวธีรทรอ่ะมันซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกตัวเองมากอะ อืม แล้วมันจะพูดในสิ่งที่มันคิดและมันสิ่งที่มันรู้สึก โดยที่มันไม่ได้ทำร้ายใครนะ อืม แต่มันจะแบบกล้าพูดออกมาเลยอะมันเลยทำให้พี่ฉุกคิดว่าอ๋อแล้วที่เราเป็นมาตลอดอะเราเก็บไว้ทำไมวะเราจะได้มีโอกาสบอก มันเหมื อี อน กไหมก็ไม่รู้ มันเหมือนผ่านเวลา ใช่ ไปแล้วมันบางทีมันย้อนกลับมาไม่ได้ด้วย เหมือนแบบต่อให้นานแค่ไหนเรายังรู้สึกเหมือนเดิมก็จริง อืม แต่ว่าถ้าวันนั้นอ่ะมันไม่มีที่ให้เราไปบอกแล้ว ไม่ให้มีคนที่เราบอกแล้วอ่ะมันจะยังไงวะเราจะรู้สึกแย่แค่ไหนวะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะงั้นเรารู้สึกอะไรเราคิดอะไรเราจะกล้าที่จะเอ็กซ์เพรสมันออกไปมากขึ้นแล้ว แต่พอกลายเป็นว่าเราได้พูดได้แสดงออกไปอ่ะมันเบาลงเยอะมากเลยเว้ย มันดีแบบดีจริงๆอ่ะมันเลยแบบต้องขอบคุณธีรทรเลยที่ทำให้พี่รู้สึกได้เลยว่าแบบเรากล้าพูดความรู้สึกตัวเองแล้วอ่ะ อืม และเรื่องของบท ครับ ผมว่าเรื่องบทอ่ะมันทำให้ผมติดอยู่พักหนึ่งมากกว่า เมื่อกี้อะจริงๆรู้ไหมพี่ ว่า เมื่อกี้เหมือนพี่พอจะพูดถึงคุณธีรทรพี่วึบเข้ามาอีกทีหนึ่งอะเมื่อกี้มันเห็นความมันเห็นความวึบเข้ามาเป็นเหมือนคุณธีรทรนิดนึงอะ ก็นั่นแหละอาจจะเพราะว่าพี่ซึมซับความรู้สึกนี้ของเขามาเยอะอะในพาร์ทด้านนี้ของเขามาเยอะเหมือนแบบมันมีหลายด้านที่มันตรงกับพี่ถูกป่ะแต่พออันเนี้ยมันไม่ตรงแล้วเราแบบซึมซับเขาเข้ามา มันเลยทำให้พี่รู้สึกว่าพี่เป็นเขาเป็นพี่มากยิ่งขึ้น และพอพูดถึงบททั้งหมดทั้งมวลของเรื่องอ่ะมันคือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักที่เปิดเผยไม่ได้ มันเป็น forbidden love อ่ะ โอ้โห และตัวละครมันต้องเปิดเผยความรักแบบสุดๆ ต้องแสดงออกทางความรู้สึกให้น้อยที่สุด แต่ต้องให้อีกคนรับรู้มากที่สุด โอ้โห นึกออกปะคือมันแสดงออกมากไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะน่าจะแทบจะยากที่สุดที่พี่เคยเล่นแล้ว อืม มันก็เลยอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่พี่ได้เหมือนกันว่าแบบโหยากว่ะ แต่เราทำได้ อยากให้แฟนๆไปติดตามกันเยอะๆนะครับ มันจะเป็นพันธุ์ที่แบบมีหนวดหน่อยมีหนวดหน่อย ไหนๆเราก็จะจากกันแล้ว ครับผม ขายของหน่อยซิ จะออนแอร์วันอาทิตย์เวลา 20:30 ทาง GMM25 แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ทางวิวเวลา 4:30 ครับผม งั้นผมขอฝากด้วยนะครับ กับซีรีส์จารึกรัตติชาเมมูออฟรัตตินะครับ ทุกวันศุกร์นะครับ 20:30 และสามารถดูย้อนหลังได้ที่ Netflix 3:30 นะครับ โอเค อุ้ยแต่อยากจะฝากให้แม่ๆผมนะครับ ฝากพี่เกรซด้วยนะครับ พี่เกรซกับพี่อินจารึกรัตติชายังไง ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยครับ ด้วยครับ ฝากพี่เกรซเป็นของผมด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูไปดูนะ อยากให้ดูพี่เกรซเล่นให้ทุกคนไปดูครับผม และไหนๆซีก็ฝากแล้ว แต่ว่าแม่ผมหายไปหมดเลยหลังจากนี้พิธีเขาบอกไม่อยากเป็นแม่แล้ว ก็ตอนนี้ไม่รู้เป็นภูไหนกันบ้าง แต่ว่ายังไงก็ฝากน้องชายของผมด้วยนะครับ น้องซีนครับนายไทยทัพนะครับ แต่วันนี้รู้สึก
ดีใจนะพี่ที่ ครับ ได้มาคุยกับพี่วันนี้ ไม่คิดว่าพี่จะเป็นคนที่แบบเฮ้ยขี้เขินขี้อายเหมือนผมอะคือ พี่เป็นหนักมากพี่ไปถึงเพิ่งมารู้เหมือนกันแบบว่าซีขี้เขินหนักขนาดนี้ขอบคุณซีที่ โอ้ยครับ ดูแลพี่ด้วยนะครับวันนี้ โอ้ยพี่เกสต่างหากที่ดูแลผมอ๋อเหรอโอ้ยแต่ มาเช็ค โอ้ยแต่ โอ้ย แต่ก่อนอื่น อยากจะบอกว่าพี่เป็นคนที่พูดค้าขายได้แบบโหดละลายมากเลยครับพี่ จริงๆแล้วแม่ๆเขาละลายกันหมดแล้วนะ ซีพี่เชื่อว่าซีทำได้เหมือนกัน จากที่พี่คุยมาทั้งหมดซีทำได้ครับ ตายแล้วคือ เล่นไว้มาจับมือกับพี่เช็คแอร์ อ้าวย้ายก็ย้ายบอกจับ ไม่ก็จับ มืออ่ะ เนี่ย เช็คแอร์เป็นซีนผิด อ๋อ เล่นจนติดนิสัยว่า แกไม่ถือใส่มันก็มีหลายแบบมะมิตรภาพมันเกิดขึ้นได้หลายแบบ แกสาววายขยายสาววาย แล้วเอาจริงๆนะ ถูกตำแหน่งด้วยนะพี่อยู่ตรงนี้แล้วผมอยู่นี่ เอาเหรอ เป็น อุ้ย เป็นโพสิชันที่ถูกนะ ถูกต้อง หรือว่าจริงๆเราติดจริงวะขอบคุณมากนะครับวันนี้ ครับผม ขอบคุณมากครับ มากครับโอ้ยขอบคุณดีด้วยขอบคุณมากขอบคุณครับ วันนี้ฝากรายการนะครับ based on true story ตัวแทนจากเรื่อง จารึกรัตติชาครับ และทำนายไทยทัพครับผมงไง ฝากด้วยนะครับ วั EP แรกเลยนะอันนี้ ใช่ครับผมยังไงสามารถคอมเมนต์กันได้นะครับว่าเอ้ยมีติชมอะไรคอมเมนต์กันได้นะครับ ครับ จะได้ไปปรับปรุงกันครับผม หรือถ้าเราติดหวานเกินไปก็ติชมได้เช่นกันนะครับ